วัสดีครับผมอันนี้จะมาลองแกะกล่องเจ้า2 ชั้นกันผมไปซื้อของที่ JIB มาแต่ว่าผมโกหกหรือเปล่าจะมีของให้เลยนะผมเดี๋ยวจะบอกให้นี่กล่องของขวัญพิเศษนะครับพี่ซื้อเป็นกล่องของขวัญพิเศษมาให้เลยอันนี้เป็นกล่องของขวัญรับมาให้สิทธิพิเศษเลยหรือเป็นกล่องของขวัญให้เป็นพิเศษเลยที่ทำมาให้กล่องชิ้นนี้อันนี้เป็นของขวัญจับรางวัลไม่ใช่จับรางวัลซื้อเป็นแล้วก็ห่อของขวัญกลับบ้านอย่างเดียวเลยนะครับ SSD WD Green 120 กิกราคา990 บาทเองนะครับซื้อมาราคา 1,100 บาทนะอันนี้บอกไว้ว่าก็คือไว้ใช้กับคอมเดสก์ท็อปหรือจะใส่พวกโน้ตบุ๊กก็ได้ที่อยากอัปเกรดไปแล้วของผมครับตาเซนเนกบริษัทรับประกันให้หรือจะบอกว่าก็คือนี่จะให้แกะกล่องไปได้เลยช่องกล่องจะยากนิดนึงฮะคู่มือได้อย่างเดียวไม่มีรับประกันอะไรเลยนะกล่องไม่มีโบเบ๋กล่องได้แค่นี้มันไม่มีไอ้พวกแผ่นไดเวอร์เหมือนไอ้SSD Samsung มาให้เลยจะมีตัวของขวัญมาให้ SSD อย่าเอามือไปจับพวกเหงื่อมีเหงื่อนะเดี๋ยวมันพังอันนี้เป็น SSD 120 กิกนะครับเก็บไว้จะไปแกะมานะเดี๋ยวมันไอ้นี่เดี๋ยว SSD ไม่งั้นจะได้รับความเสียหายได้เลยนะต้องเก็บไว้ก่อนนะลูกแค่นี้อันนี้มาลองสาธิตการอัปเกรดให้ดูก่อนนะการกลับมาเจ้า Acer รุ่นนี้เลยนะครับก็นี้จะมาลองการอัปเกรดให้ดูก่อนรุ่นนี้ไม่สามารถแกะแบตได้นะครับถ้าโน้ตบุ๊กรุ่นอื่นก็แบบแกะแบตเตอรี่เอาไอ้นี่ออกมาได้เลยเดี๋ยวลองก่อนที่เอาไขควงแบบนี้มาด้านนี้หรือเปล่านะถูกต้องครับ
อันนี้เอาเนี่ยขายแทน เพราะว่าไอเนี้ยมันยากนิดนึงฮะก็ก็ก็ต้องขอโทษทีไปหน่อยนะแกะให้ดูแต่ไปจับไอ้พวกนี้เดี๋ยวมันพังเนาะถ้ามือแห้งจับได้แต่นี่จับไม่ได้นะครับ นี่เลย เดี๋ยวตรงน็อตดำๆชนิดต่อให้ดูเนี่ยผมอันเนี้ยวิเอาอย่างนี้นะครับเนี่ยผมเดี๋ยวนี้ก็มี SSD ไอเดียวอย่าไปใส่เนี่ยครับ เห็นไหมจะมีร่องบักตรงนี้เลยครับไอ้นี่ร่องบักตรงนี้เลยนะครับเสร็จเข้าไปได้เลยก็ค่อยเสียบไม่ต้องกลัวเจ็บถ้าเกิดพังขึ้นมาก็ต่ออะไรก็ได้ครับไม่ใช่เนี้ยดีกว่านะอันนี้น่าจะยากนิดนึงลองดูนะ แน่นแล้วโอเคปิดฝากลับเหมือนเดิมโดยด่วนเตรียมตัวขันน็อตได้เลยจริงๆว่าเนี่ยง่ายกว่านี่อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์นะครับเหมือนเครื่องมือดีกว่าของหมออีกแบบผ่าตัดนั่นเองเป็นเครื่องมือแพทย์การอัพเกรดโน้ตบุ๊กเป็นคลินิกคอมพิวเตอร์ครับที่เอานี่ง่ายกว่าอันนี้มันยากนิดนึงนะอันนี้ง่ายกว่า
โอเคประกอบอัปเกรด SSD เรียบร้อยเป็นบางส่วนคราวนี้มาลองนี่ดูนี่จะเตรียมเสียบเมาส์ไปแล้วเดี๋ยวแป๊บดึงมาเนี่ยครับผมการอัปเกรดเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวจะขอให้อันนี้ชี้ก่อน อันนี้ฮาร์ดดิสก์ตัวที่1อันนี้รหัส WD อันนี้ WD อันนี้เรียกว่าอะไร120กิกของ SSD นะครับปิดที่อันนี้ SSD 1นี่120กิกนะครับผมเขียนว่าเตรียมไว้แล้วอัปเกรดแล้วไม่ต้องลง Windows นะครับแต่ทดสอบดูจะเพิ่งออกย้ำอีกทีขอดูอันนี้ก่อนจริงว่าลง Windows ใหม่ได้จริงหรือถ้าจะได้จริงหรือไม่นะครับผมถ้าคอมประกอบก็ประกอบปั๊บตอนนี้แน่นอนเลยนะครับผมลง Windows ใหม่แน่นอนนะครับอันนี้ไม่เป็นไรหรอกเครื่องโน้ตบุ๊กผมครับเนี่ยบูตได้อย่างรวดเร็วมากกว่าปกติด้วยช้านี่1นะอันนี้ครับคราวนี้จะมาลองดูรีวิวเจ้าตัวนี้กันนะครับดูอันนี้ครับขอโทษตีได้แค่นี้อันนี้เป็นชมอันนี้ครับพี่จะสร้างพาร์ทนะครับพาร์ทพาร์ติชันให้นี่เวลาการลง Windows ใหม่เนี่ยไม่ต้อง partition เพิ่มนะมีได้ C ได้ E ได้แค่นี้มาแล้วนะครับเป็นได้ E ใน SSD ตรงนี้อันนี้ได้ E อันนี้สังเกตว่ามี partition ให้ไม่ต้อง partition มาได้แค่นี้มันมีอยู่แล้วตรงนี้ครับก็สังเกตในเครื่องนี้นะครับเดี๋ยวพิมพ์ชื่อไอ้นี่ก่อนนะดิส3ต้องการโอเคดิสที่3แล้วนะครับเป็นดิสที่3นั่นเองเนี่ยครับไปกดอันนี้มาเองมันมีแบบนี้นี่แหละนะครับผมเริ่มเป็นต่อจากเทฮาร์ดดิสต่อจาก E นะครับผมก็ยังสามารถเก็บข้อมูลการศึกษาออกแบบได้เลยนะเนี่ยครับผมเก็บข้อมูลได้มันเป็นได้ E เป็นดิสที่3ที่ทำไว้ให้นะครับเนี่ยครับโอเคผมจะว่ามาเลยแต่ว่าวิดีโอกดปิดได้แค่นี้เพราะมันต้องตัดทิ้งไปแล้วก็ต้องเลยดูในนี้ถ้าจะอัปเกรดก็จะมีpartition ในนี้มาให้ต่อไปที่จัดการดิสเอาแทนในนี้ดิสไดรเวอร์อันนี้เป็น SSD 120แล้วก็ฮาร์ดดิสก์1ไม่ดี2เทอันนี้พอใจยังพอจะได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวพี่ติดตั้งมาให้แล้วอันนี้สภาพดีเป็น partition นะครับแค่นี้จะให้ย้ายที่ใหม่เลยนะครับในโน้ตบุ๊กแค่นี้เองแค่นี้ครับต้องจบลาการไปด้วยนะครับขอบคุณครับ